สวัสดีครับใครๆก็เข้าครัวกับผมเชฟก๊อตนะครับวันนี้มีเมนูง่ายแสนง่ายมาฝากนะครับเป็นเมนูปลาทูน่าทาท่าแบบไทยนะครับเมนูนี้นะครับมีส่วนผสมที่ไม่กี่อย่างเองนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการทำใน 3-5 นาทีเท่านั้นถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมพร้อมๆกันเลยครับครับผมสำหรับเมนูทาท่าทูน่าแบบไทยนะครับก็จะมีส่วนผสมดังนี้อย่างแรกนะครับเป็นปลาทูน่าสดนะครับเลือกที่คุณภาพดีสีสวยครับผมต่อมานะครับจะเป็นหอมแดงสับครับต่อมานะครับเป็นเลมอนครับเราจะใช้เป็นน้ำเลมอนนะครับตะไคร้ครับผมเดี๋ยวเราจะสับก่อนที่จะทำนะครับพริกชี้ฟ้าแดงสับครับต่อมาเป็นกระเทียมสับครับผมข่าสับครับน้ำมันพืชผักชีสับครับใบมะกรูดสับเคเปอร์สับครับผมส่วนผสม2อย่างสุดท้ายนะครับคือเกลือแล้วก็พริกไทยครับผมตอนนี้เราก็มีทุกอย่างครบแล้วนะฮะเดี๋ยวลงมือทำพร้อมๆกันเลยครับครับคุณผู้ชมสำหรับเมนูปลาทูน่าทาท่าแบบไทยนะฮะนี่ต้องถือว่าเป็นเมนูที่ง่ายมากที่สุดเท่าที่เคยจะทำมาด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเวลาที่เราใช้นะฮะมันจะเสียแบบการเตรียมเครื่องต่างๆเพราะว่ามีเครื่องที่หลากหลายนะครับแล้วก็แต่ละอย่างต้องนำมาสับแยกนะครับแต่ถึงเวลาที่ต้องมาทำจริงๆนะฮะอาจใช้เวลาแค่1 นาทีแค่นั้นเองนะครับโอเคเราจะเริ่มนะฮะจากการผสมนะครับสมุนไพรต่างๆแล้วก็เครื่องปรุงเข้าด้วยกันก่อนนะครับเราค่อยตามด้วยปลาทูน่านะครับทูน่าทาท่าเนี่ยเป็นอาหารโบราณนะครับของทางยุโรปนะครับทานมาเพื่อเรียกน้ำย่อยนะครับบางที่อาจจะเสิร์ฟคู่กับไวน์บางที่อาจจะทานคู่กับอะโวคาโดหรืออะไรก็ตามแต่ด้วยความที่ลิ้นของคนไทยนะครับมันไม่ได้ชอบหรือเหมาะกับของที่มีรสเบาขนาดนั้นนะครับเลยเป็นเหตุผลที่ว่าวันนี้เราจึงมาเสริมในส่วนของสมุนไพรไทยลงไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเคก็เริ่มจากน้ำมันก่อนเลยนะครับน้ำมันนะครับผมหอมแดงสับนะครับทุกอย่างอยู่ที่ความชอบนะฮะไม่มีอัตราส่วนตายตัวนะครับอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับบางตัวเนี่ยอาจจะมีกลิ่นที่เราชอบหรือบางตัวอาจจะมีรสที่เราชอบนะครับก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับต่อมานะฮะเป็นข่านะครับแล้วก็เป็นกระเทียมนะครับเป็นเคเปอร์นะครับใบมะกรูดครับผมผักชีไทยนะครับพริกชี้ฟ้าแดงนะครับอันนี้ผมใช้แค่ตัวผิวนะฮะไม่ได้ใช้ตัวเมล็ดนะครับตะไคร้ครับผมก็จะผสมนะครับเข้ากันก่อนนะครับน้ำมันนะฮะเป็นตัวที่เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับเมนูนี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำมันเนี่ยเขามีหน้าที่นะครับในการเก็บรวบรวมกลิ่นของสมุนไพรต่างๆเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราทานเข้าไปเนี่ยเราจะได้กลิ่นของสมุนไพรนะทุกคำต่อมานะครับผมก็จะใส่เนื้อปลาทูน่านะครับจากนั้นก็คลุกนะครับผมค่อยๆคลุกนะฮะระวังเนื้อปลาทูน่าจะแตกนะครับตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีสีสันที่หลากหลายนะครับมีทั้งสีแดงสีเขียวสีเหลืองนะครับก็เป็นสีสันที่สวยงามน่าทานสุดท้ายนะครับผมจะปรุงรสด้วยเกลือนะครับเล็กน้อยแล้วก็คลุกอีกครั้งหนึ่งนะครับตะล่อมให้เข้ากันนะครับแล้วก็จะเสิร์ฟทีนี้ในการเสิร์ฟนะฮะผมก็จะมีมะนาวนะครับวันนี้ผมใช้เป็นเลมอนนะครับเป็นมะนาวเหลืองคู่ไปผมไม่อยากบีบไปเลยนะครับเพราะถ้าเกิดบีบไปเลยปุ๊บเนี่ยตัวกรดของมะนาวเนี่ยจะทำให้เนื้อปลาสุกแล้วก็เปลี่ยนสีจะไม่สวยเพราะเราต้องการโชว์สีแบบนี้นะครับคือสีออกแดงๆนะฮะตอนนี้ผมก็ผสมนะครับทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรานำปลาทูน่าของเราไปจัดจานครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็คือกระบวนการสุดท้ายของการทำทูน่าทาท่านะครับผมก็จะนำทูน่าที่เราผสมแล้วนะฮะมาจัดลงจานนะครับผมก็จะมีพิมพ์1 อันนะครับเป็นพิมพ์วงกลมนะครับหรือว่าถ้าคุณผู้ชมมีเป็นสี่เหลี่ยมก็ใช้ได้นะครับหรือจะไม่ใช้พิมพ์เลยก็ได้ทำเป็นกองภูเขาขึ้นมานะครับวิธีการทำก็ง่ายมากฮะก็ตักปลาทูน่านี่นะครับเข้าลงไปนะครับนี่ในพิมพ์นะครับ
ดูเหมือนว่าพิมพ์จะเล็กนะครับแต่จริงๆเราไม่เล็กเลยฮะจุได้เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็กดนะครับกดไปให้เขาแน่นๆนิดนึงกดให้แน่นนะครับพยายามอย่าให้เหลือช่องว่างสุดท้ายนะครับก็ถ้าคุณผู้ชมมีผักอะไรก็ตามในครัวนะฮะก็สามารถนำมาตกแต่งให้สวยงามได้นะครับไม่ได้ซีเรียสเอาพิมพ์ออกนะครับอย่างของผมเนี่ยผมก็จะตกแต่งด้วยสิ่งที่ผมมีอยู่ในครัวนะครับก็เป็นต้นกระเทียมง่ายๆนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็ไม่ลืมที่จะเสิร์ฟคู่กับเจ้าเลมอนนะครับผมก็จะเสิร์ฟไปข้างบนนี้เลยนะครับแล้วก็จะทานนะฮะค่อยบีบนะครับเพื่อความสดแล้วก็สีที่สวยงามของทูน่านะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะง่ายๆนะครับแต่ว่าคลาสสิกนะครับตัวนี้สามารถทำทานได้ทุกวันนะครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับผมคุณผู้ชมท่านใดนะฮะที่ต้องการส่วนผสมแบบละเอียดนะครับก็สามารถจะติดตามนะครับได้ที่ foodtravel นะครับ .tv สำหรับวันนี้สวัสดีครับ